อวยพรให้แฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางให้ปลอดภัยอย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยเพราะว่าเรามีซีเกมมีโอลิมปิกมีบอลโลกรออยู่นะครับก็ขอให้มาเชียร์ที่สนามเยอะนะครับสงกรานต์นี้ขอให้คนไทยทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมสนุกอย่างระมัดระวังครับผมขอให้ทุกคนที่เดินทางกลับบ้านเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็ได้กลับไปกราบไหว้ผู้ใหญ่ที่เรานับถือนะคะแล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะมีความสุขตลอดไปสวัสดีครับผมมิเกลสีครับก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆในวันสงกรานต์ปีนี้เล่นน้ำไม่สนุกอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆรอบข้างขอให้ทุกคนได้ทุกสิ่งอย่างที่ต้องการสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับขอให้แฟนบอลทุกคนครับมีความสุขและมีอายุมั่นขวัญยืนในปีใหม่ไทยก็ใครเดินทางกลับบ้านครับก็ให้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วกลับมาทำงานด้วยความปลอดภัยครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็เดินทางไปสวัสดิภาพกันทุกคนอยากให้แฟนบอลปีใหม่มีความสุขกับปีใหม่ของไทยนะครับแล้วก็ขับรถกลับบ้านแล้วก็เฉลิมฉลองอย่างมีความสุขครับในช่วงปีใหม่เดินทางไปเที่ยวไหนกลับบ้านยังไงก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะขอให้มีความสุขมากๆในวันสงกรานต์นะคะขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เที่ยวสงกรานต์เล่นน้ำให้มีความสุขสมกับเราที่รอคอยมาเป็นปีเดินทางระมัดระวังแล้วก็เรื่องสุราครับสงกรานต์ปีนี้เนาะค่ะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเฮานะคะกลับบ้านกันด้วยสวัสดิภาพกลับบ้านไปเจอหน้าพ่อเจอหน้าแม่ก็ขอให้กลับมาเห็นงานยังมีความสุขแล้วก็ซอยเป็นกำลังแรงใจให้ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยไปสู้ศึกชิงแชมป์โลกที่แคนาดาได้ด้วยค่ะเดินทางกลับบ้านไปไหนไปเที่ยวก็ดูแลตัวเองขับรถอะไรก็ระมัดระวังแล้วก็เสร็จจากสงกรานต์ปีใหม่แล้วก็อย่าลืมมาเชียร์ฟุตบอลไทยกันเยอะๆนะครับเหมือนเดิมแฟนบอลขอให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์กันเยอะครับผมขอให้มีความสุขเล่นน้ำเลยระมัดระวังมาว่าอยากขับนะครับอันตรายพ่อแม่เป็นห่วงตั้งหน้าจุก